สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านป่าล้านวิวในตำนานโหสูงมากแม่และที่สำคัญนะคะดอกไม้ป่าเริ่มบานแล้วจ้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันไปป่าพันดอกขับรถผ่านตรงนี้นะคะเห็นคนจอดรถแล้วทุกคนพร้อมกับมีร่องรอยคนเดินขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะเห็นร่องรอยการเดินของคนนะคะแต่วิวสวยคุ้มค่ากับการมานะคะไปลุ้นกันค่ะว่าคนที่เข้ามาก่อนเรา จะเห็นจุดเห็ดของเราไหมแม่ป่าล้านวิวและป่าภูเขาสูงเป็นป่าที่ต้องปีนสูงมากค่ะแต่เรามาไหมมาจ้าวิวสวยจริงๆแล้วก็เห็ดสวยมากไปลุ้นกันค่ะมาค่ะจุดแรกของเราคือเดินมาตามทางมีร่องรอยคนเก็บบ้างค่ะทุกคนแต่นี่ค่ะแม่จุดเห็ดในมอสจุดของเรายังเป็นของเราค่ะดูค่ะทุกคนว้าวอันนี้เป็นรอบที่2ของปีนะคะทุกคนคลิปนี้ถ่ายทำวันที่1 สิงหาคมเลยค่ะใครถูกหวยคอมเมนต์บอกด้วยนะโอ้ยสวยสวยฝนยังแรงยังแห้งอยู่มากๆเลยค่ะทุกคนเห็ดสีเหลืองคือเห็ดมันปูสวีเดนจ้าสวยมากดูขาวันนี้เราเลือกเดินป่านี้เรารู้จุดเห็ดทั้งหมดเลยนะคะทุกคนจ้าแล้วก็เป็นช่วงที่วันทำงานมาหลายวันมากอุ้ยข้างหน้าสวยมากแม่ก็ขอเริ่มต้นด้วยการเก็บช้าๆก่อนเพราะว่าปีนขึ้นมาสูงมากทุกคนแม่ดูตรงนี้แม่ตรงนี้น่ะเป็นจุดแจ็คพอตที่วันเคยนอนกลิ้งแล้วถ่ายทำคลิปเลยค่ะทุกคนนู่นยาวไปถึงนู่นนะคะแต่ว่าไม่เยอะเหมือนทุกปีที่เราเก็บแต่สวยมากโอ้ยเห็ดแต่ละดอกคือดอกใหญ่มากค่ะเฮ้ยสวยมากสวยมากขอเก็บที่ละจุดไปกองๆให้ดูนะคะแล้วก็อยู่ใต้มอสอีกเยอะมากทุกคนมันยังไม่โผล่มาดูกลุ่มนี้ค่ะเฮ้ยเห็ดในมอสโอ้ยสวยวันนี้ก็จะเก็บแยกเห็ดแห้งเห็ดขายเห็ดแห้งมีคำถามว่าเห็ดแห้งขายได้ไหมวันก็พูดทุกคลิปว่าขายไม่ได้นะคะมันก็คือเห็ดไม่สวยค่ะแต่ว่าเราเก็บไปกินได้ค่ะทุกคนวันก็จะเลือกใส่ถุงไปเลยค่ะวันนี้ทุกคนดูความสวยงามของเห็ดในมอสเหนื่อยแหละทุกคนดูออกนะเก็บไปช้าๆก่อนนะทำงานมา5 วันติดได้หยุด1 วันแล้วเดี๋ยวทำอีก2 วันแล้วหยุด2นะคะทุกคนเดี๋ยววันที่หยุด2 วันวันจะพาทุกคนไปแบบป่าที่แบบเข้าลึกๆหน่อยนะคะช่วงนี้คือวันไม่มีแรงเลยทุกคนเหนื่อยอะค่ะทุกคนงานแม่บ้านโรงแรมคืองานที่หนักมากแต่ว่าการเข้าป่าก็คือความสุขค่ะเรามาเติมความสุขในป่าไปด้วยกันนะคะเริ่มต้นช้าๆไปด้วยกันก่อนเลยดูนะอยู่ใต้มอสิกขอเก็บมาให้หมดเลยนะขอชิวกับกลุ่มแรกก่อนแต่ว่าโชคดีมากหมานมากเลยค่ะโอ้ยเห็นร่องรอยการเดินของคนอื่นอันนี้ขายไม่ได้แล้วนะคะนี่คือโดนแดดไปเยอะมากแต่ว่ากินได้อร่อยมากแล้วก็กลุ่มนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บนะคะนู่นปลายนิ้วเลยกลุ่มนี้เราเอามารวมกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราได้มารอบ3 รอบ 4นะคะป่าล้านวิว
มันจะมีเห็ดแบบเกิดช้าเกิดเร็วแล้วก็เพื่อนฝรั่งของวันบอกว่าเธอไปเก็บหรือยังรอบนี้เห็ดหน้าหนาวมันออกแล้วนะที่เราเก็บก่อนหน้านี้เขาคือซัมเมอร์คันตาเรนนะคะก็คือเห็ดหน้าร้อนนี่กลุ่มแรกของเราค่ะแม่หมานมากฟินมากแหละแล้วก็เดี๋ยวนะหามีดไม่เจอเห็ดหน้าหนาวเนี่ยก็คือขาเขาจะใหญ่เดี๋ยวเราเก็บทีละจุดเนาะก็คือป้าแม่ที่ดูใน Facebook นะคะไปดูได้ในช่องแดงนะคะถ้าสำหรับการดูคลิปยาวเพราะว่าใน Facebook มันอัปโหลดคลิปยาวไม่ได้ค่ะทุกคนต้องเห็นใจคนทำเพจนะอยากสร้างรายได้ก็อยากแบบตามใจผู้ชมก็อยากแต่ว่ามันอัปโหลดคลิปยาวไม่ได้เลยค่ะทุกคนมันแบบสวยมากอะวันอยากให้ทุกคนได้เห็นมุมสวยๆเนาะไม่รู้ตรงไหนจะสวยกว่ากันแต่ดูขอฟินก่อนนะการเก็บเห็ดคือการผ่อนคลายที่ดีมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะถ้าได้เก็บด้วยมือแบบนี้นะมันฟินเห็ดจะเย็นมากเลยนะคะทุกคนอันนี้เอาไปกินค่ะกลุ่มแรกขอไปชิวๆก่อนนะฟังเสียงนกร้องยังช่วงนี้ยังไม่มีเสียงน้ำไหลนะคะตรงนี้ข้างหลังวันหรือว่าตรงที่วันนั่งเก็บอยู่จริงๆมันเป็นมอสที่แฉะเลยนะเราจะนั่งแบบนี้ไม่ได้นะแต่ว่าปีนี้ก็คือนั่งได้สบายมากคือมันแห้งฝนแรงมากจริงๆค่ะส่วนเห็ดจะเป็นยังไงต้องรอลุ้นเลยวันฝากไปดูนู่นพี่ต้อเลยค่ะคนเข้าป่าทุกวันถ้าเมื่อไหร่พี่ต้อเจอเห็ดสวยๆใหญ่ๆเยอะๆแสดงว่าเห็ดเริ่มออกเริ่มแฉะแล้ววันก็แอบดูจากช่องพี่ต้อนะคะทุกคนว่าเห็ดออกหรือยังอะไรแบบนี้นะคะได้ยินเสียงปักกล้องบ้างปีนี้ยังไม่มีคอมเมนต์นะเพราะว่าปีที่แล้ววันไล่ไปแล้วค่ะเขาบอกว่าโหเสียงปักกล้องดังเกิน ก็อยากให้เข้าใจวิถีคนทำคลิปเนาะก็คือวันไม่อยากเปลี่ยนมุมกล้องบ่อยนั่นเองค่ะทุกคนวันก็เลยปักเลยพยายามให้เบามือที่สุดแล้วนะแต่มันก็จะได้ยินเสียงแบบปักกล้องบ้างอะไรแบบนิดๆหน่อยๆก็ข้ามไปเถอะค่ะแต่ดูเดี๋ยวเราไปดูใต้มอสอีกจุดหนึ่งช่ำๆเลยเก็บฟินไปเลยค่ะสวยมากแม่นี่แหละบางคนชอบมากเห็ดใต้มอสดูขาทุกคนดูความแบบเส้นของเห็ดมันปูสวยมากๆค่ะกลุ่มนี้ก็ฟินทุกคนเดิน เสียงหาย ขออภัยเดินขึ้นเขามาเมื่อกี้750 เมตรค่ะเกือบกิโลทุกคนเส้นทางที่เราเดินขึ้นเขาวันลองทำเส้นทางการเดินแต่ป่า100 โลเนี่ยป่าล้านวิวเนี่ยเดินไม่ไกลนะคะเห็ดอยู่ใกล้ๆกันเลยน่ะระวังแล้วนะแม่ขามันดูสิทุกคนเก็บพังหมดเลยเบาๆกันเบาๆไปต่อค่ะเดี๋ยวอัปเดตให้ชมนี่จุดแรกของเราแล้วก็เห็ดสวยมากต
ำนานป่าล้านวิวเนี่ยมันก็จะมีจุดเห็ดหลายจุดอันนี้วันแยกกินนะคะสีไม่สวยโดนแดดอันนี้เราเรียกว่าจุดเห็ดใต้มอสป้าแม่ที่ตามมันมาเนาะเดี๋ยวมันจะเล่าให้ฟังนะแล้วก็จุดเห็ดริมหน้าผาจุดเห็ดใต้ต้นบลูเบอร์รี่เดี๋ยวเราไปดูทุกจุดเลยค่ะวันนี้แล้วก็จุดเห็ดทานน้ำไหลนี่แหละตื่นเต้นมากแต่ตอนนี้เราเก็บจุดเห็ดใต้มอสก่อนนะคะโหแม่คราวที่แล้วเราเดินหาจุดนี้ไม่เจอทุกคนดูโดนแดดไปแล้วแต่ดูค่ะสวยมากโอ้อันนี้เรียกว่าเหลืองเป็นทางนะได้เห็ดเอาไปกินเยอะเลยค่ะคราวที่เราที่วันมาก็คือมากับพี่นิ่มนอร์เวย์นะคะรอบแรกของปีเราก็ไม่ได้เดินมาดูตรงนี้ทุกคนเพราะว่าเห็ดมันยังไม่ออกวันก็เลยคิดว่ารอให้มันใหญ่ก่อนก็ได้เพราะมันอยู่ใต้มอสที่ไหนได้เนี่ยใหญ่จนโดนแดดอันนี้วันเก็บเห็ดที่โดนแดดออกก่อนนะคะทุกคนพรุ่งนี้ไปทำงานนัดกับเพื่อนฝรั่งไว้ว่าวันจะผัดกะเพราไปให้กินค่ะโดนแดดแค่ไม่สวยนะคะแต่อร่อยเหมือนวันเลยทุกคนไม่สวยนะแต่อร่อยค่ะแซ่บมากบอกเลย พูดเล่นนะแม่อันนี้สวยค่ะดอกเดียวที่สวยกลุ่มนี้คือสวยมากแม่รอดูขาเห็ดใต้มอสนะคะฟังเสียงเห็ดลายเขาจะชัดเนี่ยสวยแล้วก็สะอาดมากๆค่ะสีเขาสะอาดนะคะย้ายมุมกล้องให้เห็นชัดๆแม่สวยเนาะสะอาดเลยไม่ต้องตัดก็ได้เกรดของโรงงานนะคะก็คือแบบนี้เลยเก็บแล้วสะอาดเลยค่ะทุกคนตรงนี้บานเป็นดอกไม้ทุกคนแล้วก็นี่ถูกน้องกวางเหยียบเละหมดเลยค่ะกวางเหยียบนะคะสุดยอดมากกวางคือเดินไม่ดูเลยเละค่ะเละนี่เดี๋ยวเราเอาไปกินนะคะทุกคนเวลาเก็บขายแล้วก็อยากเก็บขายสวยๆแต่กลุ่มนี้คือว้าวสวยมากเหยียบยังไงได้เละมากแม่สวยอันนี้ก็มีคอมเมนต์อีกทำไมเวลาเก็บเห็ดถึงไม่วางมีดเคยวางค่ะหาย มันไม่ชินค่ะทุกคนเพราะว่าเราชินแบบถือมีดติดมือไปแล้วอะค่ะทุกคนจ๋ามีดไม่เคยบาดนิ้วเลยนะคะวันก็ไม่เข้าใจว่าคนแบบไหน เก็บเห็ดถ้าเก็บเห็ดเป็นประจำแล้วทำให้มีดบาดมือตัวเองได้เราจะมีเรียกว่าอะไรอะ common sense สามัญสำนึกที่จะหยุดมือในขณะที่มีดจะไปถึงมือเราอะค่ะทุกคนวันว่าคนเก็บเห็ดจะมีความชำนาญแบบนี้แหละเนาะชำนาญคล้ายๆกันโหแม่วันกรี๊ดในใจไปแล้วนะแม่เดินไปดูด้วยกันนะไปดูวิวในป่ามองเห็นเห็ดหนึ่งโอ้จะบอกว่ามองเห็นเห็ดหนึ่งดอกแล้วจะกรี๊ดแม่ดูป๊าด
ปัดสวยมากออกไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วตรงนี้ออกเยอะมากค่ะโอ้ยอยากให้เห็นวิวด้วยอยากให้เห็นเห็ดด้วยทุกคนวิวก็สวยมากป่าล้านวิวของวันดูค่ะป๊าดแม่โอ้ปีที่แล้วตรงนี้เยอะมากเลยค่ะแต่ปีนี้ดอกสวยป๊าดสวยมากแม่จะได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะคะอยากให้เห็นป่าด้วยจริงๆป่าสวยมากเว้ยฝนอย่ามาตกตอนนี้นะนี่ค่ะได้ตำนานเห็ดทัดหูอีกแล้วนะดอกใหญ่สวยมากเลยยังไม่หมดนะทุกคนเห็ดใต้มอสเนี่ยเว้ยฟินเลยได้กรีดทุกจุดจริงๆค่ะแม่ดูโอ้ยแม่จ้าให้ความหมานหนูกี่คะแนนคะวันนี้ปกติเก็บเร็วมากนะโอ้ยเนี่ยมีรอยคนเก็บเห็นไหมคะมีรอยคนมาก่อนเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะป่าที่คุณสามีว่าเธอไม่ไปป่านี้เหรอแต่วันอยากไปป่าพันดอกก็เลยไปก่อนค่ะทุกคนเราก็เห็นรถจอดด้วยแล้วว่าโหนี่ไงเธอมีคนจอดรถก่อนเราแล้วเนี่ยแหละเขาขึ้นมาเก็บก่อนเราแล้วแต่ตอนนั้นเห็ดคงยังไม่โตมากเท่านี้ค่ะทุกคนสวยมากแม่สวยมากเห็ดเขาจะไหลตามทางมอสเลยนะคะเห็ดก็จะแห้งๆหน่อยค่ะเบามากเต็มตะกร้าเนี่ยถ้าฝนตกดีๆจะประมาณ3 กิโลแต่ช่วงนี้เห็ด2 กิโลเองค่ะเห็ดเบาคนซื้อได้กำไรนะราคาอาจจะแพงหน่อยค่ะอัปเดตนะคะคลิปนี้วันถ่ายทำวันที่1 สิงหานะราคา150 โครเนอร์โรงงานใกล้บ้านจะซื้อถูกสุดเลยนะคะทุกคนแต่เราไม่ต้องขับรถไกลส่วนโรงงานไกลบ้านซื้อ165แล้วก็ดอกเล็กๆซื้อ180ค่ะคือคัดเกรด A เกรด B แต่ว่าถ้าเก็บได้ไม่เยอะวันก็ไม่ค่อยไปไกลบ้านค่ะขายใกล้บ้านแบบที่เราไม่ต้องขับรถไกลทุกคนสวยมากนี่อีกจุดหนึ่งค่ะตรงนี้มีรอยคนยืนแล้วด้วยนะคะแต่ว่าเยอะอยู่ทุกคนมีรอยคนยืนเก็บมีรอยเท้าคนว่างั้นเถอะแล้วก็ดอกเล็กๆใต้มอสอีกเยอะวันเนี่ยมีรอยคนตัดขาค่ะทุกคนจ๋าใครเนี่ย ป่าไม่ใช่ของเราคนเดียวนะคะทุกคนป่าที่วันเดินทุกป่ามีเจ้าของนะคะแต่ว่ากฎหมายของสวีเดนก็คือเราสามารถหาของป่าได้ผลไม้ป่าเห็ดป่าเราเข้าได้ทุกป่าเลยค่ะยกเว้นป่าไหนที่เขามีรั้วกั้นค่ะบางทีเขาอาจจะมีบ้านเจ้าของอยู่ข้างในเขาก็จริงๆเราเข้าได้ค่ะทุกคนรั้วกั้นแบบที่เขาไม่ล็อกโซ่นะคะแต่ถ้าเขาล็อกโซ่เราก็อันนั้นเรียกว่าป่าส่วนตัวเราก็ไม่ควรเข้าแล้วค่ะแต่ว่าถ้ารั้วกั้นแล้วเปิดรั้วได้อันนั้นก็คือบางทีเขาก็อนุญาตเรียกว่าอะไรเราเข้าได้แต่ก็ควรจะค
เข้าไปแบบสงบอะค่ะทุกคนบางทีอาจจะมีบ้านพักหลอมอยู่ข้างในนี่ค่ะกลุ่มนี้นะคะแล้วก็พอถึงเวลาต้นไม้โตเจ้าของป่าเขาก็จะตัดขายปีนี้ก็ยังคงเป็นปีที่สวีเดนสภาพเศรษฐกิจไม่ดีมากนักนะคะคนที่เขามีป่านะเขาก็เลยจะตัดป่าขายเยอะมากค่ะป่าวันน่ะสูญเสียไปหมดละเขาตัดต้นไม้ไปหมดละอันนี้ไม่ขายนะคะโดนแดดเดี๋ยววันคัดออกก่อนพร้อมกับเมนูผัดกะเพราวันจะเอาไว้ทำคลิปสุดท้ายเลยนะคะสวยมากแม่นี่คือจุดเห็ดในมอสนะคะทุกคนยังไม่หมดมันจะไหลเป็นทางขึ้นไปตอนนี้วันกำลังเดินย้อนขึ้นไปนะคะเรียกว่าเราเริ่มต้นจากต้นอะไรว่าปลายทางเดินขึ้นไปต้นทางค่ะลุ้นไปด้วยกันยาวๆนะเดี๋ยวอัปเดตตะกร้าให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ดูค่ะว่าวันเดินขึ้นมาแบบไหนนี่จะเต็มตะกร้าแล้วนะแม่ได้ประมาณกิโลนึงแล้วค่ะนี่เราขึ้นมาจากตรงนู้นแล้วเรากำลังจะเดินขึ้นไปสูงขึ้นไปนะคะไปก็จะเดินขึ้นมาแบบนี้ซึ่งมันเหลืออีก2จุดค่ะเหลืออีก2จุดว่าเห็ดเยอะไหมตรงนี้ออกนิดเดียวนะคะตรงนี้ออกนิดเดียวอันนี้ไม่สวยแล้วนะโอ้ตรงนี้โดนอุ้ยข้างหน้าทุกคนตรงนี้โดนแดดเดี๋ยวนะปัดกล้องก่อนนะโดนแดดหมดเลยค่ะอันนี้กินไม่ได้แล้วนะมันจะไม่อร่อยแล้วค่ะเนี่ยรอยคนเก็บเนี่ยรอยคนเก็บแบบเปิดด้วยนะคะนี่ส่วนตรงนี้เป็นของเราจ้าโดนแดดไปแล้วด้วยนะขอเก็บเห็ดแห้งก่อนนะคะโอ้ยทุกคนอันนี้ก็แห้งเนี่ยขอบจะเป็นสีน้ำตาลค่ะประสบการณ์ของคนเก็บเห็ดแหละจะรู้บางทีเราดูอยู่ที่บ้านเราจะโอ้ยสวยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคนเก็บอะค่ะจะรู้เนี่ยเห็ดแห้งคือเขาโดนแดดเวลาโรงงานเขาซื้อไปเขาจะเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะแบบห้องเย็นนะคะทุกคนแล้วเห็ดมันก็จะสดขึ้นมาคืนความชื้นให้กับเห็ดใช่ไหมแล้วไอ้ที่เห็ดแห้งแบบนี้ที่เราเก็บปนไปเนี่ยเขาจะเห็นเลยแต่เขาจำไม่ได้หรอกค่ะว่าเห็ดใครเป็นเห็ดใครเขาก็จะรู้เลยโหพูดในใจก็คือโกงเนี่ยเก็บเห็ดไม่สวยมาขายฉันเจ้าของเขาก็ขาดทุนค่ะทุกคนแต่ว่าวันน่ะอยากคัดไปก่อนทุกคนดูอันนี้แห้งหมดเลยนะอยู่ในมือวันแต่ว่าเราไปผัดกะเพราแซ่บดูกลุ่มนี้ค่ะได้กี่ดอกก่อนยังไม่หมดนะจ๊ะเก็บใต้มอสน่าจะได้ดูคลิปหนึ่งเลยนะถ้าคลิปสั้นไปหน่อยก็ต้องอภัยนะคะช่วงนี้วันยังทำงานอยู่เนาะวันก็หยุด1 วันทำงาน2 วัน
มันจะต้องได้3 คลิปอะทุกคน ไม่งั้นมันจะไม่มีคลิปให้ผู้ชมได้ชมนะคะ ถ้ามันตัดสั้นตอนไหน ก็ต้องขออภัยเด้อหูแม่อัปเดตอีกครั้งหนึ่งอันนี้เห็ดสด อันนี้เห็ดแห้ง ดูเห็ดแห้งได้พอๆกับเห็ดสดแล้วนะนี่ผัดกะเพราแซ่บทุกคนจำเนินที่มันมีเห็ดมันปูขึ้นแล้ววันบอกว่ายังไม่เก็บไหมแล้วเรามาดูว่ามันโตหรือเปล่าเพราะมันอยู่กลางแดดเลยค่ะทุกคนมันแห้งติดไอ้นี่ไปเลยนะนี่ที่วันเหลือไว้ไม่เก็บคราวที่แล้วอ่ะแห้งติดมอสไปเลยค่ะโอเคป่ะทีนี้เราจะไปต้นทางเลยค่ะวันน่ะรู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหนหมดเลยนะคะสำหรับป่านี้เราจะไปดูเห็ดใต้มอสต้นทางเลยค่ะอันนี้เดินขึ้นมามุมสูงนิดนึงวันจะเดินมาเช็คบลูเบอรี่วันนี้วันเอาที่ตักมาด้วยนะป่าล้านวิวสวยมากเห็ดใต้มอสจ้าต้องเลือกเอาแล้วนะคะหลอดบางไม่หลอดบางสวยมากอันนี้ไปกินเดี๋ยวก็บานจนแห้งแล้วนะคะดอกไม่สวยก็ไม่ขายจ้าทุกคนดอกไม่สวยก็กินนะคะวันนี้ก็ตั้งใจจะหาเห็ดไปผัดกะเพราด้วยก็ได้กะเพราซะกระทะใหญ่เลยค่ะภูเขาลูกที่2เนี่ยเห็ดแห้งล้วนๆเลยแม่เห็ดใต้มอสต่อค่ะตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะอุ้ยยังไม่สุดท้ายเด้อมันป่าล้านวิวจะมีภูเขา2 ลูกอีกภูเขาอีกลูกหนึ่งก็มีเห็ดใต้มอสด้วยค่ะรอรับชมนะคะส่วนจุดนี้คือเส้นทางสูงสุดของเห็ดใต้มอสค่ะจุดสุดท้ายของป่านี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะอัปเดตตะกร้าให้ชมนะคะซึ่งตะกร้าเราก็จะมีทั้งเห็ดแห้งและเห็ดสดค่ะเห็ดสดเอาไปขายเห็ดแห้งเอาไปผัดกะเพรากันจ้าดอกสวยมากโอ้ป๊าดดอกใหญ่แท้2 จุดสุดท้ายค่ะทุกคนสวยงามมากสวยมากสวยก็ต้องคีบหน่อยเนาะสวยจริงแม่พอเลยจุดเห็ดใต้ป่ามอสแล้วนะคะเราก็จะไปที่จุดเห็ดทางน้ำไหลในคลิปที่2ค่ะทุกคนคิดว่ามีแค่นี้ไม่จบเด้อหูแม่ทำไมดอกนี้สวยจังเลยล่ะแม่จ๋าโอ้ไม่ได้ดอกสวยอย่างเดียวขาสวยด้วย
ปาดงามขนาดนี้ปาดแน่ๆโอ้ถ้างามขนาดนี้เราก็ต้องจัดไปสักหนึ่งกลุ่มหาแสงก่อนอุ้ยสวยมากยังไงล่ะแม่โอ้ยสวยมากค่ะปีนี้โอ้ยต่อเดี๋ยวคนที่เขาไม่ชอบให้โชว์เห็ดเขาจะด่าเอาค่ะโอ้ยสวยก็สวยเป็นดอกไม้เนาะก็ต้องทัดหน่อยเดี๋ยวจะไปหาใบหน้ามาเลี้ยงให้ชมนะคะทุกคนวันทำช่อง YouTube มา6 ปีแล้วเนาะว่า ตำนานดอกไม้ทัดหูเนี่ยหน้าเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหนมีทุกปีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ที่ตรงนี้นะคะทุกคนจ๋านี่มันเต็มตะกร้าแล้วก็เดี๋ยววันถอดตะกร้าอุ้ยมุมนี้เรามองไม่เห็นถอดตะกร้าใบที่1ออกแล้วเราไปลุ้นจุดที่2เป็นจุดเห็ดทางน้ำไหลค่ะทุกคนดูเต็มตะกร้าแล้วอ่ะคลิปแรกก็เต็มตะกร้าแล้วที่สำคัญคือสวยมากเดี๋ยวนะยังไม่หมดนะก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจมากนะคะวันหยุด1วันของวันจะได้กี่คลิปติดตามรับชมกันยาวๆส่วนวันนี้นะวันเอาตะกร้ามาแค่2ใบเต็มที่ได้6 กิโลอะทุกคน แต่วันมีถุงในกระเป๋าอยู่นะก็ดูคลิปพี่ต้อหล่าพาเพลินสวีเดนแหละบอกว่าหาเห็ดยากมากหาไม่เจอออกน้อยเดินไกลวันก็เลยคิดว่าวันจะมาเก็บชิวๆเฉยๆแต่ก็ได้เต็มตะกร้าเลยแม่เต็มตะกร้าแล้วนะหมดเรื่องอะหมดแล้วจริงนะเก็บในป่าโมสของเราขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเดี๋ยววันไปต่อคลิปที่2บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่ออกจากบ้านเข้าป่าคลิปออกมาไกลตรงตามเวลาในประเทศไทยนะคะ โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวานเห็ดมันปูยาหมดคลิปออกอากาศทุกเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทยสีสันสวยงามเดินไกลไปตามสายน้ำไปมองความงามของพงไพรเก็บเห็ดข้างทานน้ำไหลพื้นป่าฟ้าไกลนั่นแสงตะวัน